สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนเอาเสื้อเนตรนารีนะคะขั้นแรกก็กดไปตรงอวตารนะคะ แล้วเราก็มาใส่อันนี้เลยนะคะ กดตามเราได้เลยนะนี่นะคะทุกคนมันจะเป็นเสื้อเนตรนารีอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่ได้มีกระโปรงเดี๋ยวเราจะลองไปหากระโปรงดูนี่นะคะทุกคนจะเป็นเสื้อเนตรนารีนะคะทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะมันจะเป็นแบบเสื้อผู้หญิงของเนตรนารีเลยนะคะทุกคนแต่ว่ามันจะไม่มีกระโปรงให้นะถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ